ใหม่สุด Isuzu D-Max Blue Power V-Cross Max 4x4 พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนโลกด้วยพลังที่ไม่ธรรมดาแรงจริงกับยอดขุมพลัง 3,000cc VGS Turbo แรงสุด 177 แรงม้าเท่เต็มขั้นกับชุดแต่งสไตล์ Max 4x4 โฉมหน้าเข้มดีไซน์ใหม่หมดบึกบึนแน่นทุกมิติมั่นใจได้จริงกับพลังลุยขั้นสุดด้วยระบบ Terrain Command ลุยฝ่าทุกทางหันโหดใหม่สุด Isuzu D-Max V-Cross Max 4x4 พลังดีเปลี่ยนโลกด้วยพลังที่ทุ่มเทไม่หยุดยัง้งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเรามุ่งมั่นวิจัยพัฒนาจนได้เป็นต้นแบบยุทโธปกรณ์ที่ได้มาตรฐานของกองทัพเพื่อเพิ่มแสนยานุภาพในการป้องกันประเทศเทคโนโลยีระบบจรวดหลายลำกล้องอากาศยานไร้คนขับยานเกราะล้อยางระบบสนามยิงปืนเสมือนจริงสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศองค์การมหาชนกระทรวงกลาโหมมุ่งมั่นพัฒนาพึ่งพาตนเองเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืนวิทยุเนชั่น FM 102 MHz พาคุณไปกินเที่ยวลัดเลี้ยวดูศิลปะวัฒนธรรมสัมผัสประวัติศาสตร์แบบ Exclusive ทั้งในและต่างประเทศกับชัยแสงเกียรติชัยวานิชในรายการชิมทั่วไทยเที่ยวไกลทั่วโลกออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทางวิทยุเนชั่น FM 102 หรือฟังออนไลน์และย้อนหลังได้ที่ www.nationradio.co.th และ Nation Radio Application สำหรับผู้หญิง Chevrolet Captiva ใหม่ไม่ได้เป็นแค่รถแต่เป็นห้องประชุมห้องแต่งตัวเป็นได้ทุกอย่างห้องโดยสารกว้างเบาะ7ที่นั่งปรับได้23แบบ Flex 7 Seat จุของได้จุใจพร้อม2สีใหม่สีขาว Abalone White และสีดำ Black Meat Kettle Metallic อวดโฉมครั้งแรก29 มีนาถึง 9 เมษายนนี้ที่ Motor Show ใหม่ Chevrolet Captiva กว้างกว่าชีวิตก็ทำได้มากกว่าFM 102 เปลี่ยนปรับขยับรับภาวะเศรษฐกิจจัดเต็มรู้เขารู้เราสำรวจตลาดโลกก่อนตลาดไทยเปิดพร้อมจับตาความเคลื่อนไหวหุ้นเงินทองน้ำมันและวิเคราะห์ตลาดให้คุณรู้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจก่อนใครที่นี่อุณหภูมิเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2ชั่วโมงเต็ม 8-10 โมง FM 102 โดยทรงเกียรติชาติวัฒนานนท์และทีมงานรายการคุยแตกฟองกับฟองสนานจ่ามอนจันทร์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยแต่ฟองกับฟองสนานจามอนจันทร์นะครับวันนี้วันที่30มีนาคม2560แล้วนะครับอีกวันเดียวก็จะพ้นเดือนที่3ของปี2560แล้วนะครับวันนี้ยังมีข่าวสารที่น่าจะพูดถึงอีกหลากหลายเหมือนเดิมนะครับป้าฟองสวัสดีครับสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีน้องรุ่งดูสิว่าเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเพิ่งประกาศฉบับที่23ครับฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตั้งแต่ฉบับที่1มาเนี่ยจนถึงฉบับที่23ลงวันที่28มีนาคมผลกระทบถึงเมื่อวานนี้29มีนาคมแล้วก็ประกาศฉบับที่23เมื่อวันที่28มีนาคมเป็นฉบับสุดท้ายแต่มีผลกระทบถึงวันที่29มาถึงกรุงเทพฝนก็ตกทีนี้ก็เริ่มใหม่อีกแล้วมาอีกรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมมาอีกรอบหนึ่งแล้วต้องเตือนกันนะคะเขาขึ้นเป็นประกาศฉบับที่1เลยเหตุการณ์ระหว่าง31มีนาคมถึง4เมษายนประเทศไทยตอนบนรับมือพายุฤดูร้อนมาแรงมาเร็วมากปีนี้น้องรุ่งรู้สึกไหมพายุฤดูร้อนนะมาบ่อยมาเร็วมาบ่อยแล้วติดกันเลยนะไม่ได้เว้นช่วงเลยนะใครบอกนะว่าแพ้อะไรเมื่อวานนี้คนระยองนี่แบบว่าขับรถหนีไม่ทันนี่รถน้ำท่วมก็มีนะไม่น่าเชื่อเลยค่ะโอ้น่ากลัวมากเลยเห็นภาพข่าวแล้วเมื่อวานท่วมค่อนรถอยู่บนถนนน่ะใช่ฮะมันเคยมีมาแรงอย่างนี้แหละที่อินเดียก็นั่งกันอยู่ในรถก็ท่วมตายกันเยอะเลยนานมาแล้วดูจากสารคดีเรื่องของพายุไม่ใช่พายุฤดูมรสุมของอินเดียฝนมากระหน่ำเลย
มาอย่างแรงเหมือนที่ระยองแล้วก็ใต้เนี่ย ที่ใต้ที่หาดใหญ่เนี่ยฝนลงไม่เท่าไรเลยต้องเปิดคลองต้องเปิดประตูน้ำที่คลองระบายน้ำคลองที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9ทรงให้ทำไว้ไงเรื่องแผนที่ระบายน้ำของหาดใหญ่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ตอนนี้ปีนี้เพราะฉะนั้นค่ะใครบอกว่าจะแล้งเนี่ยบางคนก็ไม่ไปดูสถิติบางคนก็แบบคือพูดต่อกันไงบอกว่าระวังแล้งนะโอเคล่ะทำนาปลังเยอะจริงๆอันนี้เข้าใจบางทีก็ต้องห้ามกันแต่ว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำใหญ่ของประเทศนะน้องรุ่งท่านผู้ฟังปีนี้เนี่ยทางรัฐบาลแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พาเราเข้าสู่ฤดูแล้งด้วยน้ำมากกว่าแล้งปี2559ถึง 10,000 ล้านลูกบาทเมตรเยอะนะคะครับน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยพอแน่นอนแต่ว่าทำนาปลังนี่ทำกันเกินเป็นล้านไร่แล้วมั้งตอนเนี้ย มันก็ต้องเบรกกันไงแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะแล้งเหมือนปีที่แล้วคือปทุมเนี่ยไม่มีน้ำทำประปาจำได้ใช่ไหมปีที่แล้วอ่ะต้องขนน้ำกันไปอะนะซื้อน้ำใส่รถไปใส่บ้านใส่โอ่งของตัวเองแล้วก็ต้องเปิดนะคะโครงแก้มลิงของในหลวงอ่ะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยให้ทรงเปิดแก้มลิงเนี่ยแล้วก็ให้เอาน้ำเนี่ยมาทำประปาจำได้ใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วอ่ะเมื่อปี2559นี้หนักจริงๆอย่างที่บอกว่าน้ำตกที่อยู่ใต้ดอยสุเทพเนี่ยหายไปหมดน้ำตกล่องหนไปหมดน้ำตกมันหายมีแต่โขดหินปีนี้เตือนมาแล้วก็มาเป็นระยะเลยนะฝนอ่ะเอารอบล่าสุดป้าฟองเตือนที่ตรงไหนมั่งเตือนนะน้องนะเตือน31มีนาถึง4 เมษาก็เพราะว่าอะไรบอกเหตุผลคือความกดอากาศสูงอีกระลอกจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทะเลจีนใต้ในขณะที่เรากำลังร้อนอยู่นี่ไงเพราะฉะนั้นพายุฤดูร้อนมันจะเกิดนะคะเขาเตือนเลยช่วงแรกเนี่ยนะ31คือพรุ่งนี้ถึง4 เมษาเนี่ยโดยช่วงแรก31 มีนาถึง1 เมษา2 วันก่อนพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นภาคอีสานบริเวณอุดรหนองคายบึงกาฬโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษกับอุบลครับ1 ถึง 2 เมษายนเนี่ยจะเกิดเพิ่มมากขึ้นครอบคลุมภาคเหนืออีสานตะวันออกภาคกลางกทมและปริมณฑลเดี๋ยวเราค่อยบอกเป็นระยะครับเอาเป็นว่าวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่สิพรุ่งนี้มะรืนนี้อีสานก่อนอีสานก่อนอุดรหนองคายบึงกาฬโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับ1 2ก็จะแผ่มาถึงกทมเมืองที่คนอยู่มีความสุขมากเลยและปริมณฑลนะแล้ว1ในตะวันออกด้วยแล้วก็ภาคกลางด้วยนะครับแล้วก็1 ถึง 4เนี่ยระวังภาคใต้เขาบอกมีฝนตกหนักเลยนะภาคใต้เนี่ยไม่ไว้ใจนะคะฝนมาแปลกๆก็เตือนกันไว้นะแต่ว่าอย่ากลัวมากอะไรมากกว่านี้เราก็เคยเจอมาแล้วไม่มีอะไรที่คนไทยจะแปลกใจแต่ก็เตรียมตัวเอาไว้นะวันที่1 เมษายนเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โคราชทางอีสานโดนก่อนภาคอื่นยังไม่ต้องเตรียมตัวมันชอบมีแถมนะมาก่อนแล้วก็แถมทางหลังเห็นไหมครับพออีสานกับเหนือสงบลงประกาศคราวที่แล้วฝนตกกรุงเทพไล่ลงมาเรื่อยๆถึงทีหลังอ่ะครับฝนตกจนแบบไม่ลืมหูลืมตาป้าฟองจะทำบ้านก่อนสงกรานต์กลายเป็นหลังสงกรานต์ต้องเอาถังมารองเพราะว่าหลังคารั่วถังสีรั่วเป็นจุดๆเลยทุกคนนะมันก็ต้องบ้านก็ต้องอยู่ไปทำไปนะเป็นเรื่องเข้าใจได้ทีนี้อดไม่ได้ขอพูดเรื่องนี้ก่อนเถอะเรื่องอะไรฮะสะใจนะเรื่องของวินฟาร์มน้องรุ่งที่ไปตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังลมใช่ไหมไม่ต้องตั้งโรงงานเลยตั้งวินฟาร์มนี่แหละกังหันลมแล้วก็ศาลเนี่ยสั่งถอนใบอนุญาตบริษัทเทพสถิตวินฟาร์มจำกัดตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิใช้พื้นที่เข้าไป
19 ไร่ใช่ไหม ฮะ ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาแล้วชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์แล้วไฟเนี่ยไม่เห็นเนี่ยมาถึงชาวบ้านเลยอ่ะมันเป็นพื้นที่สปก.แล้วก็ทำไมต้องเอานู่นเอาไฟไปลงบำเหน็จนรงค์ชาวบ้านได้อะไร เป็นที่ฮือฮามากเลยเพราะว่าโครงการแบบนี้ชาวบ้านต้องได้ก่อนไงไม่ว่าโครงการอะไรจะลงเนี่ยนะไม่มีทางที่จะทำได้เลยถ้าเกิดชาวบ้านไม่ได้อ่ะครับเรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องไปดูใบอนุญาตอื่นๆที่อยู่ในเขตสปก.ด้วยไงมีตั้ง6 บริษัทที่เหลือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกชัดชัยสารีกัญญาก็สั่งให้ไปดูซิว่าสปก.คนใหม่เนี่ยจะเหมือนมือปราบสปก.คนเก่าหรือเปล่ามันมี19 บริษัทที่ทำลักษณะเดียวกันใช่ไหม16อ้าวผมเห็นมีข้อมูล19นะเอา19แล้วก็นับไปถึงได้หรือเปล่าใช่ข้อมูลนี่ป้าฟองเอามาจากไทยรัฐครับฉบับวันนี้แหละเดี๋ยวมีข่าวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาด่วนเลยนะไม่ใช่ถอดถอนด็อกเตอร์ปึ้งนะคะในข่าวนี่ข่าวดังแต่เช้าแล้วดังแต่เช้าแล้วจนไม่เป็นข่าวแล้วเอาทีนี้เลยค่ะสปก.คนนี้นะแต่ป้าฟองก็เข้าใจนะแต่ว่าไม่ฉมังเหมือนคนเก่านะรุ่งหาอดีตเลขาสปก.คนเก่ามานามให้เป็นเกียรติกับวงตระกูลและรายการของพวกเราได้ไหมแต่ว่าคุณคนนี้เราก็ไม่ว่านะท่านก็ทำของท่านไปท่านก็มีเหตุผลแต่มันไม่เปรี้ยงปร้างได้ใจไงคนปัจจุบันคือสมปองอินทองเลขาสปก.บอกว่าไปตรวจเนี่ยนะแล้วกังหันลมเนี่ยทั้ง16 บริษัทเป็น17 โครงการคือบางบริษัทอาจจะมี2 โครงการครับสามารถทำต่อไปได้คนเก่าชื่อคุณสรรเสริญอัจจุมานัทแล้วก็การไงเมืองการอ่ะเมืองการอ่ะน้องลูกไปหาชื่อมาหน่อยสิโอเคไปหาอดีตสปก.การเพิ่งเกษียณอายุราชการไปนะข้าราชการบางทีเราก็ต้องให้เกียรตินะรับราชการเงินเดือนน้อยกับว่าเกษียณอายุราชการแล้วก็เราจะมีบำนาญกินหลวงเลี้ยงไปตลอดชีวิตเนี่ยนะมันเป็นความสุขนะถ้าทำดีเราก็จะบอกถ้าคอยแต่จะโกงเราก็จะจิกหัวว่านะคะคุณสมปองอินทองนี่บอกเลยไปดูแล้วจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเลยนะของเทพสถิตวินฟาร์มเนี่ยผูกพันเฉพาะเทพสถิตวินฟาร์มเท่านั้นเอาเลยยุ่งกันใหญ่ละสิอะไรแจ้งก่อนสปก.กาญจนบุรีคุณวัชรินทร์วกะมะนนท์คนนั้นเลยชอบมากเลยอ่ะไม่เป็นไรเลยพลเอกชัดชัยสารีกัญญามาขึ้นป้ายเลยที่นี่เป็นที่สปก.ขึ้นมาหมดเลยอ่ะสปก.คนนี้ไม่ได้ใจอย่างนี้บ้างอ่ะท่านรัฐมนตรีเกษตรเราขอเรียกร้องเอาคุณวัชรินทร์กลับมาเขาเกษียณไปแล้วเขาอยากสบายบ้างสิที่ปรึกษาคนดีๆอย่างนี้ท่านนายกต้องเอามาไว้ข้างตัวครับคนเก่งๆแบบเนี้ยอย่าไปฟังแต่ไอ้พวกที่มันอะไรนะพวกเข้าข้างในทุนน่ะใช่ไหมพวกเข้าข้างในทุนอยู่รอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะคะครับแล้วก็ที่จะเอาปากกลับมาตอนนี้สนุกมากเลยที่พวกบริษัทเนี่ยนะทางสปก.คนใหม่เนี่ยคุณสมปองอินทองบอกว่าให้ประโยชน์กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างมากไอ้จุดนี้เป็นจุดขายนะรุ่งถ้าจะทำโครงการใหญ่ๆอย่างเช่นโรงไฟฟ้าจะไปลงบ้านรุ่งเนี่ยนะที่จังหวัดอะไรนะอุตรดิตถ์ต้องบอกเลยชาวอุตรดิตถ์ใช้ไฟลดราคาตลอดชีวิตเอาไว้ล่ะอย่างนี้ก็ดีนะใช่ไหมอันนี้คนลดก็พอดูแลถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยก็พอดูก็พอจะไปช่วยคนอุตรดิตถ์ปลูกป่าเป้าหมาย1 ล้านไร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทำไมจะไม่เอาต้องดูคนในพื้นที่ก่อนเหมือน16 บริษัทนี่เขาใช้ประโยชน์พื้นที่580 ไร่ครับในพื้นที่สปก.นะสัญญาเช่า22 ถึง 27 ปีจ่ายเงินให้เกษตรกร19 ล้านบาทต่อปีครับจ่ายอย่างอื่นๆให้เกษตรกรด้วยสัญญาเช่า27 ปีเกษตรกรได้รับ
เงินตั้ง521 ล้านบาทจากค่าเช่า พื้นที่1 ไร่เนี่ยจะได้รับค่าเช่าเดี๋ยวนะหน่วย 35,000 บาท 30,000 ถึง 35,000 บาทต่อไร่ต่อปี เอาเยอะนะ พื้นที่ห่างจากเสารัศมีไม่เกิน6 เมตร ได้ค่าเช่า 5,000 บาทต่อปีเป็นต้น ได้ประโยชน์จากวินฟาร์มหลายแสนต่อปีนะเงินเหล่านี้ส่งลูกหลานเรียนเดี๋ยวไม่ต้องไปทำเกษตรให้เหนื่อยด้วยนะ ใช่ไหมส่วนใหญ่ปลูกมันไงบางทีปลูกมันราคาก็ไม่ดีก็ไปกินค่าเช่าวินฟาร์มนี่แหละหนวกหูหน่อยเสียงวืถ้าพอนั่งรถไปยังได้ยินเสียงเลยอ่ะเราถ่ายรูปเนี่ยจะเอาโพสหน่อยก็ไม่โพสน่ะยังไม่ยุติตอนนี้เข้าใจเลยนะคือบางทีเนี่ยก็เหมือนบางคนที่สมัยก่อนเนี่ยนะที่พิษณุนินกรัดอ่ะน้องรุ่งรู้จักใช่ไหมตอนอยู่สยามรัฐด้วยกันอ่ะก็บ่นบอกว่าปองเนี่ยบ้านพี่อะนะอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองนะเครื่องบินตั้งขึ้นทั้งลงเลยนอนไม่หลับเลยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเสียงเครื่องมาก็นอนไม่หลับเหมือนกันมันเหมือนละขาดอะไรไปแล้วแต่เนี่ยถ้ามันดังแล้วได้เงินค่าเช่าเขาก็คงพอใจแหละผมว่านะต้องให้เขาอ่ะพวกบริษัทเนี่ยตัวเองมาขายไฟได้กำไรเยอะแยะไม่ใช่จะเอาเปรียบแต่ชาวบ้านให้ไปเลยเกษตรกรน่ะครับไอ้นี่เห็นด้วยนะคะท่านเลขาสปก.คือไม่มีทางที่จะทำโครงการได้เลยถ้าในพื้นที่เนี่ยยังเดือดร้อนอยู่อย่างที่เพื่อนป้าฟองเล่าให้ฟังว่าที่บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดจะมีการเวรคืนสร้างถนนเนี่ยมีแต่ขนหัวลุกใช่ไหมฉันจะไปหาบ้านที่ไหนแต่เห็นบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยชาวบ้านนี่กวักมือเรียกมาเวรคืนเพราะว่าเขาให้ราคาตลาดไงเขาไม่ได้ให้ราคาประเมินใช่แต่บ้านเราราคาประเมินใช่ไหมตายชาวบ้านเนี่ยคือเปลี่ยนใหม่เลยท่านนายกสั่งราคาตลาดบวก 20% อัพไม่เอาราคาเท่ากับสถานทูตอังกฤษที่กรุงเทพเนี่ยขายตารางวาละ2 ล้านโอ้เยอะแพงมากราคาตั้ง18,000 ล้านเนี่ยกรุงเทพเนี่ยโอ้โหตารางวาละ2 ล้านท้องสนามยังน้อยใจคุณปู่คุณย่าทำไมไม่มาจองอ่ะเถอะโอ้แล้วมันทำไมแพงจังเลยนี่มันก็เป็นคือว่าตามจริงก็คือแผ่นดินคล้ายๆแผ่นดินไทยอยู่นะไม่แต่ว่าเขาเช่าไว้ไงมันเป็นสิทธิ์ไงรุ่งคือสถานเอกอัครราชทูตของประเทศไหนก็เหมือนยกประเทศเขามาไว้ที่นั่นไงเขาเช่าแต่ผมเห็นมีคนอังกฤษเขามาโพสต์นะว่าบอกว่าเหมือนกับว่าน้อยใจเหมือนก็ทำลายความรู้สึกคนไทยขายของกินเพราะว่าคนอังกฤษเนี่ยจะไม่ขายของกินของเก่าอะไรอย่างเนี้ยก็ขายไปเถอะเขาจะเอาไปทำอะไรก็ทำตารางวาละ2 ล้านซื้อไปเราไม่มีเงินซื้อแม้แต่ตารางวาเดียวเลยทำไมรูปนี้ใช่ไม่มีครึ่งตารางวาไม่มีเลยเขาเรียกเป็นอะไรเรียกเป็นตารางเซนตารางนิ้วซื้อมาตารางนิ้วนึงมาปลูกผักบุ้งในต้นหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้ท่านผู้ฟังสถานทูตอังกฤษเนี่ยที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะแถวเนี้ยถนนวิทยุใช่ไหมถนนวิทยุน่ะขายกันตารางวาละ2 ล้านบาทถ้าเกิดเรามีเงินเนี่ย2 ล้านบาทเราก็ซื้อมาสร้างเสาแล้วไปบานออกข้างบนเพราะว่าอากาศไม่มีหาใช่ไหมสปก.ก็ดูให้ชาวบ้านเนี่ยได้ประโยชน์เต็มที่เราไม่ว่ากันหรอกเพราะว่าวินฟาร์มก็ต้องเกิดไม่ใช่จะทำอะไรก็มีแต่ NGO มาคัดค้านเอาให้มันชัดกันแล้วกันให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันไม่แล้วก็ชาวบ้านได้ไงใช่ไงที่เมื่อก่อนนี้มันไม่มีข้อกำหนดที่ชัดเจนตอนนี้มีข้อกำหนดชัดเจนแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ไม่ชัดเจนคือศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าชาวบ้านไม่ได้มันก็อิงว่าคนในพื้นที่ต้องได้ก่อนไงรุ่งครับเหมือนกับที่คุณวีระสมความคิดไปเนี่ยจะไปที่ไปตรวจบ่อนคาสิโนเนี่ยชาวบ้านไปปิดเลยนะไม่ให้คุณวีระไปเลยนะบอกว่าไม่เอาเขาขี้เกียจหนีระเบิดเห็นไหมชาวบ้านจะอยู่ครับนะคะเราไปที่จังหวัดนราธิวาสในท้องที่สภ.ระแงะนะคะ
ในขณะที่พันตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุทธิผู้กำกับเนี่ยต้องพูดชื่อนะตำรวจทางเนี้ยน้องรุ่ง ครับ ไม่แน่จริงไม่ไปเป็นตำรวจ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรอกวันหน้าก็ย้ายพวกที่นครบาลลงไปบ้าง เก่งๆอ่ะ ใกล้ๆนายเนี่ยขอท้า ท่านตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุทธิผู้กำกับสพ.ระแงะกำลังมอบนโยบายให้ตำรวจ30 นายที่หน้าเสาธงโรงพัก ครับ คนร้าย 5-6 คนแต่งกายคล้ายกรรมกรใช้รถกระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์วีโวสีบรอนซ์ทะเบียน 7685 นราธิวาสเป็นพาหนะ ครับ แล้วก็มาชะลอแล้วก็ยิงปืน M16 กับ HK สาดกระสุนใส่ตำรวจ อืม ขณะนั้น10 ตำรวจโทภูลสวัสดิ์เสถียรอุดรซึ่งปฏิบัติหน้าที่รักษาการอยู่ป้อมยามทางเข้าโรงพักชักปืนขึ้นมายิงใส่เลยรุ่ง 1-5-6แกก็สู้ นี่แหละฮะ คือแบบไหวทันไง ครับ เนี่ยบางทีก็ประมาทนะโรงพักพวกนี้มันประมาทไม่ได้จะบอกว่าอยู่ในตัวอำเภอเนี่ยตัวดีนั่นแหละเป็นเป้าเลยอ่ะดู10 ตำรวจโทภูลสวัสดิ์เสถียรอุดรน่ะแกชักปืนออกมาเลยสู้อ่ะพวกแกยิง M16 กับ HK ฉันเอาปืนพวกนี้แหละยิงสู้เลยอ่ะโอ้นี่ใจกันนะถ้าไม่สู้เนี่ยก็ไม่มีทางเลยใช่ไหมกลุ่มคนร้ายก็เลยหนีแล้วก็โรยตะปูเรือใบที่ถนนไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ล่าทำไมพวกที่อยู่ในอำเภอระแงะไม่เอาหินปาหัวสักหน่อยมันกลางเมืองไง มันกลางเมืองอ่ะคืออาศัยจังหวะที่เขากำลังเข้าแถวตรวจแถวกันอยู่ด้วยนะไม่ได้แบบเหมือนพยายามเผลอๆช่วงจังหวะเผลอคือแบบช่วยเอาหินปาตามหลังเลยอ่ะใช่ไหมเพราะว่ามันในเมืองค่ะอย่าให้แต่ตำรวจโดดเดียวถ้าโรงพักโดดเดียวอยู่โรงพักเดียวเนี่ยมันไม่ไหวหรอกพันตำรวจเอกสุรพงษ์ผู้กำกับสพ.ระแงะโดนปืนเฉี่ยวใบหูและแก้มซ้ายเลือดอาบครับ10 ตำรวจโทพงศธรแก้วประเสริฐอายุ23 ปีโดนปืนเสียชีวิตเจ็บอีก4 ดาบตำรวจธีรพงษ์แก้วชำนาญอายุ45 ปี10 ตำรวจโทสุพัฒสอนอายุคงทนอายุ30 ปี10 ตำรวจโทพิชิตทองรถอายุ31 ปี10 ตำรวจเอกวิทย์ทองบุตรอายุ33 ปีถูกส่งโรงพยาบาลระแงะนะคะในขณะเดียวกันรถคันนี้เนี่ยเป็นของบาวาวีมะแออยู่บ้านเลขที่14 หมู่ 4 ตำบลร่มไทรอำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสถูกคนร้ายปล้นช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าของแจ้งความที่อำเภอสุขิรินทร์เพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุในแบบนี้รถถูกปล้นเนี่ยต้องตื่นตัวกันเต็มที่ไงเอาละเอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าเนี่ยก็ขอบอกว่า10 ตำรวจโทภูลสวัสดิ์เสถียรอุดรเนี่ยควรจะได้สักหลายขั้นนะใช่ความดีความชอบเนี่ยเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันซ้ำอ่ะใช่ไหมรุ่งใช่มันก็ยังไงอ่ะคือมันก็คิดว่าไม่มีใครสู้มันได้มันก็จะคือมียังน้อยอ่ะปืนกระบอกเดียวแกก็สู้อ่ะแล้วโหแล้วดูจากภาพนี้ว่าฟอร์แบบใจเด็ดจริงๆนะจ่อๆเลยยิงแกยิงใช่ไหมแกสู้นะดูเลยใช่ไหมใช่ยืนแบบจ่อยิงมึงยิงกูได้กูยิงมึงกลับยิงเห็นเนี่ยเห็นพอเห็นแล้วขนหัวลุกสู้เลยท่านนายกลงไปเช็คงานคนนี้หน่อยอ่ะแล้วย้ายขึ้นมาซะให้มาอยู่ใกล้ๆท่านนายกครับแล้วครับเดี๋ยวมาฟังพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับปัญหาสีลอกบนผนังปัญหารั่วซึมดาดฟ้าปัญหาผนังแตกร้าวปัญหาหลอดไฟขาดทุกปัญหาเรามีทางแก้พบกับงานสัมมนา DIY ดีถูกคลายทุกบ้านโดยอาจารย์อุดมสุขเล็กสงวนศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญแก้ทุกปัญหาเรื่องบ้านพบกัน 29-30 เมษายน 2 วันเต็มที่โรงแรม S31 ถนนสุขุมวิท 31 สำรองที่นั่งโทร 02-338-3000 กด 3 www.nationradio.co.th และ Facebook Nation Radio Fanpage FM 102 เปลี่ยนปรับขยับรับภาวะเศรษฐกิจจัดเต็มรู้เขารู้เราสำรวจตลาดโลกก่อนตลาดไทยเปิดพร้อมจับตาความเคลื่อนไหวหุ้นเงินทองน้ำมันและวิเคราะห์ตลาด
ให้คุณรู้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจก่อนใครที่นี่อุณหภูมิเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2ชั่วโมงเต็ม8 ถึง 10 โมง FM 102โดยทรงเกียรติชาติวัฒนานนท์และทีมงานเรื่องมันน่าเล่าเลยเอามาเมาส์ให้แตกฟองในรายการคุยแตกฟองกับฟองสนานจามอนจันทร์โอ้โหข่าวแบบนี้เจ๋งสุดๆเลยชอบมากเลยอ่ะอยากจะเล่าอ่ะยอมปากเปียกปากแฉะเล่าเลยหารายการอย่างนี้จัดมานานแล้วเรื่องของชาวบ้านเราของัดแงะแกะเก่ามาเมาส์มอยให้คุณฟังพบกับฟองสนานจามอนจันทร์ได้ทาง FM 102ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นและรับฟังพร้อมกันอีก100 สถานีชุมชนครบทั้ง 77 จังหวัดหรือฟังได้ทาง www.nationradio.co.th แล้วพบกันนะคะ วิทยุเนชั่น FM 102 MHz ให้คุณได้อัปเดตการแข่งขันกีฬาทั้งในและต่างประเทศอย่างเต็มอิ่มไม่ว่าจะนัดไหนฟาดแข่งกับใครหรือเมื่อไหร่เราพร้อมวิเคราะห์วิจารณ์โดย6หนุ่มมากประสบการณ์จากสยามกีฬาเต็มอิ่ม2ชั่วโมงเต็มทุกวันเสาร์บ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นในรายการกีฬาไทยกีฬาโลกกับสยามกีฬาแมตช์ไหนยังค้างคาเราพร้อมตอบทาง FM 102หรือฟังออนไลน์และย้อนหลังได้ที่www.nationradio.co.th และ Nation Radio Application เรื่องไหนที่ว่าใหญ่เรื่องไหนที่ว่าฮอตกรองข่าวเช้านี้พร้อมรายงานเชิงวิเคราะห์ข่าวและสถานการณ์ปัจจุบันโดยสมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์และอัธยุทธบุตรศรีภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์7 โมงครึ่งถึง 8 โมงทาง FM 102 www.nationradio.co.th Facebook Nation Radio Fanpage และแอปพลิเคชัน Nation Radio รายการคุยแตกฟองกับฟองสนานจามอนจันทร์เดี๋ยวก่อนคุยข่าวนะครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากสถาบันลูกโลกสีเขียวนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้แล้วนะครับที่จะครบกำหนดเส้นตายในการส่งผลงานเข้ารับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่18ภายใต้แนวคิดวิถีพอเพียงแบ่งปันผูกพันดินน้ำป่าหรือสิ่งแวดล้อมเมืองนะครับทั้งประเภทงานเขียนประเภทความเพรียงเยาวชนหรือว่าประเภทสื่อสารมวลชนนะครับส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปตรวจสอบได้ที่www.greengroveaward.com นะครับค่ะก็เรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าโครงการแบบลูกโลกสีเขียวเนี่ยนะคะเป็นโครงการที่ทำเกิดประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากเลยปลุกกระแสสีเขียวให้กับสังคมก็น่าสนใจนะคะน่าสนใจมากเอาละเรามาที่สนช.วันนี้สร้างประวัติศาสตร์ลงมติถอดถอนดร.สุรพงษ์ โตวิจักรชัยกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศออกจากตำแหน่งด้วยคะแนนเสียงสูงสุดตั้งแต่ถอดถอนมาของสนช. 231 ต่อ 4 คะแนนมีคนถามมาว่า 4 คะแนนนี่เป็นใครคุณฟองสนามรีบเอามาเลยฟองสนามบอกว่าไม่รู้เขาทำลายบัตรไปแล้วเขาลงคะแนนเป็นความลับเขาไม่ได้ขานเอาใช่ไหมเขาไม่ได้ขานจ้าเขาลงคะแนนเกี่ยวกับบุคคลเนี่ยเขาให้ลงคะแนนลับจำไว้เลยนะคะจะถอดถอนน้องรุ่งฟองสนามเนี่ยเขาก็ต้องลงคะแนนลับแล้วบัตรก็ถูกทำลายทันทีที่การนับคะแนนเสร็จเพื่อที่จะให้มีเอกสิทธิ์ไงในการที่จะทำหน้าที่ไงอย่ามาขู่ว่าทำไมฟองสนามไม่บอกไอ้ที่โพสต์มาเนี่ยอยากรู้4 คะแนนเป็นใครแล้วงดออกเสียง3 คะแนนเนี่ยเป็นใครสมาชิกสนช.ก็ยังไม่รู้เลยนะเขายังไม่รู้เลยนะคะดร.สุรพงษ์ โตวิจักรชัยกุลก็โดนแบนนะคะห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองและราชการ5 ปีเลือกตั้งได้ไหมเราเลือกตั้งได้ไหมถ้ามีการเลือกตั้งไม่ได้ค่ะก็คือแบบ
ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองไงเป็นสสก็ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เป็นกรรมการบริหารพรรคอะไรก็ไม่ได้แต่ฉันน่าจะเป็นคนสุดท้ายละเพราะว่ารอรัฐธรรมนูญประกาศฉบับใหม่ประกาศใช้คือคนสุดท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวยังไม่แน่ว่าจะพระราชทานรัฐธรรมนูญลงมาเมื่อไหร่แต่ถอดถอนนี่ไม่มีวาระอีกนะมีของดร.สุรพงษ์เนี่ยเป็นรายสุดท้ายเมื่อวานนี้นะคะดร.สุรพงษ์วาดลวดลายน่าดูเลยเมื่อวานนี้เนี่ยขอนับองค์ประชุมเองเลยอ่ะคือคุณสุภาปิยจิติเนี่ยกรรมการปปช.เจ๊สุภาของฟองสนานเนี่ยเป็นตัวแทนปปช.แถลงปิดคดีเลยบอกว่าเรียกดร.สุรพงษ์เอาเรืองไกรลีกิจวัฒนะเข้าไปในห้องประชุมด้วยนะคุณสุภาก็แจกแจงเลยบอกว่าทำผิดระเบียบกระทรวงการต่างประเทศออกหนังสือเดินทางให้ดร.ทักษิณชินวัตรที่มีคดีก่อการร้ายอยู่ในบัญชีห้ามออกหนังสือเดินทางด้วยตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศแต่กลับมีการออกหนังสือเดินทางให้ในเวลาเพียง1 วันโดยไม่มีการตรวจสอบข้อมูลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและศาลว่าเป็นผู้อยู่ในบัญชีห้ามออกหนังสือเดินทางหรือไม่ผิดหลายกระทงเลยข้อหาที่ร้ายแรงนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะส่งไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนะมันเป็นเรื่องอาญาด้วยนะเพราะว่ามี157ด้วยที่คุณสุภาบอกปรากฏว่าดร.สุรพงษ์เนี่ยก็ลุกขึ้นแถลงโต้เลยแถลง10 นาทีผมขอนับองค์ประชุมทั้งที่ตัวเองไม่ใช่สมาชิกสนช.ไงปรากฏว่าวงแตกเลยเพราะว่าคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนช.คนที่1สั่งให้กดออกนับองค์ประชุมอัดกันแล้วเลยสิบอกว่าคุณเป็นใครอะทำไมประธานยอมอย่างนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกสนช.ทำไมมีสิทธิ์ในการเสนอนับองค์ประชุมได้อภิปรายว่าประธานกับประธานในที่ประชุมดร.สุรพงษ์อยู่เกือบชั่วโมงแล้วก็ปิดแล้วก็นัดอีกครั้งวันนี้แหละถอดถอนคะแนนถึงมาเยอะมากมาถล่มทลายเลยนะถอดถอนคุณยิ่งรักก็190 คะแนนเองเขาต้องการ150นะคะเพราะว่าสนช.มี250 คน3 ใน 5ต้องการแค่150 คดีจำนำข้าวคุณยิ่งรักถอดถอน190คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์180ครับสารผลโดนถอดถอน182คุณมนัสสร้อยพลอยโดน158พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์แทรกแซงแต่งตั้งปลัดกระทรวงกลาโหมโดนไป159เกินไปแค่9เองอ่ะใช่คุณประชาประสบดีอดีตรองมช.มหาไทยแทรกแซงการทำงานของบอร์ดองค์การตลาด128เสียงให้ถอดถอนคุณอุดมเดชรัตนเสถียรอดีตสสพรรคเพื่อไทย205คุณนฤทธิ์สอนทองธิราชอดีตสสเพื่อไทย221 2ท่านนี้2ท่านสุดท้ายนี่เป็นพวกเสียบบัตรแทนกันไงครับเพราะฉะนั้นก็สูงมากคือว่าคุณสุรพงษ์ตัววิจักรชัยกุลก็ทำลายสถิติหมดเลยใช่ไหมทำลายสถิติที่บอกมา231เป็นรองแต่คุณนฤทธิ์สอนทองธิราชที่บอกว่าประสาทไม่ดีแล้วก็ชอบกดบัตรก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับผิดว่าไปตามผิดว่าไปตามถูกว่าไปตามถูกดร.สุรพงษ์ท่านไม่สิ้นถ้าหรอกเพราะว่าออกมากล้าที่ยังเสนอนับองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วผู้สื่อข่าวก็ตะลึงกันเหมือนกันที่ทำที่ทำข่าวเพราะว่าเฮ้ยทำไมทำได้เหรอน้องจุลกรจุลินทร์ไลน์มาจากสภาเข้าไลน์แก๊งแม่หมอไม่เป็นตัวเลยเสนอนับองค์ดร.ปึ้งเสนอนับองค์เรามีคนบอกเฮ้ยไปเปิดระเบียบดูสิหาระเบียบประชุมสนช.โอ้สนุกมากเอาละกรณีน้องสโนนะครับก็ถูกขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมน้องเนี่ยเป็นนักเรียนวัย18 ปีนักเรียนม.6ออกจากบ้านขับมอเตอร์ไซค์ไปขากลับเนี่ยโดนคนขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังถีบรถให้ล้มลงพยายามที่จะ
ขืนน้องสู้จนน้องถูกทำร้ายแล้วก็ไม่ถูกข่มขืนนะคะแต่ว่าแล้วก็สุดท้ายก็ตายเพราะว่าตับแตกไงถูกทำร้ายแรงมากในที่สุดก็จับกิตติเดชระเวงวันอายุ34 ปีอดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐานตำบลดงลิงนะคะดูหน่อยนะกำมะลาไสกำมะลาไสใช่ไหมจังหวัดกาฬสินธุ์นะจังหวัดกาฬสินธุ์นะโดนเข้าไปข้อหาชะกันถูกจับเมื่อวันที่4 เมษายน 2559ขณะที่กำลังจะพาลูกบ้านไปเกณฑ์ทหารในหอประชุมอำเภอกำมะลาไสโดนข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายปรากฏว่าก็สู้กันมากเลยนะคะเพราะว่าทางตำรวจก็หาข้อมูล100 วันนะจับมันมีรอยกัดที่บริเวณนิ้วหัวแม่มือขวาของนายกฤติเดชนี่เขาเป็นผู้ช่วยใช่ไหมเป็นอะไรอ่ะผู้ใหญ่บ้านศรีฐานผู้ใหญ่บ้านศรีฐานหมู่ที่15ตำบลดงลิงนะคะกัดที่นิ้วมือขวาแล้วก็แพทย์บอกว่าเป็นรอยฟันของมนุษย์มีรอยข่วนบริเวณนิ้วชี้ขวามีรอยข่วนบริเวณแก้มซ้ายมีรอยข่วนบริเวณเอวด้านซ้ายมีรอยข่วนบริเวณหลังมีเศษดินและหญ้าแห้งที่พบในเสื้อผ้าของผู้ต้องหาอีกแล้วก็มีรอยรถจักรยานฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินขาวทะเบียนคท185กาฬสินธุ์ของผู้ต้องหาเนี่ยมีรอยเฉี่ยวชนกับจักรยานฮอนด้าสกูปี้ไอทะเบียนขนว44301ของน้องสโนก่อนที่จะถีบเขาล้มลงอ่ะแต่ว่าผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่คนนี้นะก็บอกนะน้องรุ่งกิตติเดชเนี่ยบอกว่าไม่หรอกผมไม่ได้ทำรอยที่กัดเนี่ยเป็นรอยหนูนากัดย่าคาบาดหน้าก็ว่าไปแต่วันนี้ศาลประหารชีวิตที่ตามข่าวนี้น้องสโนตอนที่โดนทำร้ายใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ยังพอมีสติแล้วก็เล่าให้ฟังว่าคนนี้ทำพ่อแม่ผู้ปกครองนะแล้วบอกว่าคนนี้ทำครับใช่ไหมใช่แต่ว่าที่น้องบอกเนี่ยมันเป็นพยานไม่ได้ไงมันต้องหาพยานตำรวจต้องหาหลักฐานแล้วก็ให้ใช้เงินชดใช้เงินเท่าไหร่อะรุ่ง2 ล้านกว่าใช่ไหม2,300,000 บาทแล้วจะยอมจ่ายไหมเนี่ยเพราะจะประหารชีวิตอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้อ่ะก็อาจจะเป็นครอบครัวเขาก็ต้องต้องจ่ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะต้องฟ้องแล้วก็ยึดทรัพย์ที่เป็นของเขาเอาล่ะเรามีประเด็นที่น่าสนใจหน่อยนะคะครับกรณีคุณจุฑามาศสิริวัลย์อายุ70 ปีอดีตผู้ว่าททท.กับนางสาวจิตติโสภาสิริวัลย์อายุ43 ปีลูกสาวโดนจำคุก50 ปี44 ปีศาลศาลชั้นศาลศาลกลางศาลปราบโกงกลางเนี่ยนะเขาเรียกว่าศาลอะไรนะศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางศาลปราบโกงกลางเนี่ยนะก็ไม่ยอมพิจารณาเรื่องประกันเพราะว่าโทษแรงไงส่งไปให้ที่ศาลอุทธรณ์พิจารณาเรื่องนี้ศาลปราบโกงกลางเนี่ยนะมี2 ระดับเท่านั้นเองครับคือกลางกับอุทธรณ์เป็นศาลที่ตั้งใหม่ในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีสนช.สปช.คสช.เขาดันขึ้นมาไงสมัยก่อนพยายามโดยเฉพาะใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่จะมีได้นะน้องรุ่งนะโดนเตะสกัดออกหมดเลยอ่ะนี่บิ๊กตู่แกเอามาครับแล้วท่านโทษทีท่านเอามาท่านก็ได้เห็นผลงานแล้วตอนนี้เพราะว่าเนี่ยมันเร็วมากมีที่น้องรุ่งบอกอ่ะโดนเข้าไป245 ปีอ่ะคุณประภัยศรีรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแค่ต้นไม้ประดับประดายังโกงกันน่ะกลัวกันบ้างหรือเปล่านี่อยากจะขู่นะเนี่ยคือแล้วที่สำคัญคือลูกน้องก็พ้นผิดหมดเลยนะเพราะว่าต้องถูกนายบังคับให้ทำนายเนี่ยบางทีนะป้าฟองเจอนะไม่ใช่ป้าฟองเจอเองนะเพื่อนป้าฟองเจอปิดห้องเลยให้เซ็นบังคับลูกน้องให้เซ็นลูกน้องไม่เซ็น
ครับ ไม่เซ็นก็แช่แข็งเลยใช่ไหม โดนก็โดนไง มันไม่ตายหรอก บางคนก็ไม่ยอมนะนายเนี่ยร้ายในฟองสนามทั้งบอกในพวกนายทั้งหลายเนี่ยถ้าแกล้งลูกน้องนี่จัดการเลยศาลเอาให้หนักๆเลย ทีนี้รอว่าศาลอุทธรณ์จะให้ประกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำสถานทันทสถานหญิงกลางก็เครียดนะคะ ธรรมดามากนะคะ แล้วก็ดูสิว่าคาดว่าอีก 2-3 วันจะได้ทราบผลว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ครับมีชายคนหนึ่งกระโดดจากชั้น 4 ลงมากระแทกพื้นจีของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะเขาก็เสียใจกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยชอบมาใช้สนามบินสุวรรณภูมิฆ่าตัวตายไงเบเกอร์เอ็ดเวิร์ดฟรานซิสใช่ไหมฮะเป็นชาติไหนน่ะถือพาสปอร์ต2 ประเทศเขาว่าเป็นสัญชาติอังกฤษแน่ใจนะถือหนังสือเดินทาง2 เล่มสัญชาติออสเตรเลียกับสัญชาติไอซ์แลนด์ปีนขึ้นไปแล้วก็แบบกระโดดขนาดเขากั้นไว้ก็ยังไปกระโดดบางทีเนี่ยนะก็เห็นใจทางสุวรรณภูมิเขาอุตส่าห์ทำแนวกระจกกันกระโดดความสูง2 เมตร 50 เซนน่ะครอบคลุมทั้งอาคารผู้โดยสารทั้งด้านนอกด้านในหน่อยยังมากระโดดอีกค่ะหาทางหลบแนวกระจกแล้วก็กระโดดลงมาคนจะฆ่าตัวตายนี่น่ากลัวมากนะครับยังไงก็เอาไม่อยู่เรามาใช้สนามบินคนก็แตกตื่นกันหมดนะพอฟังผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับ ชื่ออลันพัวกรีเมสเมื่อกี้พูดผิดไปหน่อยคนเสียชีวิตไม่เป็นไรนะฮะเสียใจด้วยกับครอบครัวนะคะแต่ว่าจะมายึดสนามบินพวกเราเป็นที่ฆ่าตัวตายเลยนะอย่าเลยไม่รู้สาเหตุนะยังไม่รู้เกิดจากอะไรเกิดจากความเครียดไม่มันมีสะพานสูงไงรุ่งคือคนธรรมดากลัวความสูงอย่างพ่อฟองไม่เดินเข้าไปตรงริมเลยนะขอเดินกลางๆไว้ก่อนนะเพราะว่าเสียวกระดาษมีกระจกกั้นยังกลัวเลยไอ้พวกกลัวความสูงเนี่ยกลัวกรณีนางสาวระพีพรนาสะอ้านอายุ45 ปีบัณฑิตมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไปท่องเที่ยวเกาหลีใต้ 20-24 มีนาคมที่ผ่านมาน้องก็ไปโคม่าอยู่ที่นั่นป่วยนะคะแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลแพงคุณอุศนีแสงสิงแก้วรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บินไทยบอกว่าบินไทยในฐานะสายการบินแห่งชาติยินดีจะช่วยเหลือจะติดเตียงพร้อมเมื่อไหร่จะเอากลับมาแล้วก็จะให้ตั๋วกับญาติด้วยเพราะว่าเราจะไม่ไปทิ้งให้เดือดร้อนนะคะทีมแพทย์ของบินไทยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การบินก็จะดูแลแต่ก็ต้องดูความพร้อมของน้องเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นขอบคุณมากบินไทยเยี่ยมมากเลยแล้วก็คุณอุศนีแสงสิงแก้วท่านคงสมัครดีๆด้วยครับอยากได้ดีๆบินไทยเป็นผู้หญิงสักคนไหมเรื่องเราดูกันละกันว่าจะมีเขาจะเลือกเขาหรือเปล่านายกขอดีๆบินไทยเป็นผู้หญิงสักคนเพื่อจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ใช่ไหมฟองนะเพื่อที่จะรับอย่างไม่สวยนี่ไปเป็นแอร์บ้างแต่บริการดีใช่ไหมบริการดีมีน้ำใจมีรอยยิ้มที่อบอุ่นไม่สวยแต่ดูดีแล้วเป็นจำกัดอายุใช่ไหมเราไปบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาอายุ31 ปีโดน AP กระชากหน้ากากออกมากระบวนการยุติธรรมไทยขับรถชนตำรวจตาย5 ปีแล้วยังเอาผิดไม่ได้ AP รายงานละเอียดเลยบอสเนี่ยนะลูกของเฉลิมอยู่วิทยาเจ้าพ่อกระทิงแดงเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนขับสปอร์ตเฟอร์รารี่พุ่งชนดาบตำรวจวิชัยกลั่นประเสริฐผป.หมู่ป.สน.ทองหล่อวัย48 ปีขณะปฏิบัติหน้าที่ราวตี 5 วันที่ 3 กันยายน 2555 ชนเขาไม่พอลากไป200 เมตรก่อนพยายามสกัดเขาออกรถเขาไปคนละทางศพเขาไปคนละทางแล้วหนีเข้าบ้าน5 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกบอสใช้หนึ่งข้อหาหมดอายุความแต่ลูกมหาเศรษฐีพันล้านเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้กบดานหรือเงียบแต่ไปใช้ชีวิตเนี่ยเพียงสัปดาห์ไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ขับรถชนคนตายก็ไปใช้ชีวิตหรูหราบินรอบโลกด้วยเครื่องบิน
เจ็ตเรดบูลนั่งเก้าอี้ VIP ชมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันเชียร์ทีมของตัวเองใช้กรุงลอนดอนเป็นที่ขับรถสปอร์ตเปอร์เช่คาเรร่าสีดำแล้วที่สำคัญเนี่ยนะ AP เนี่ยเขาไปพบว่าบอสเนี่ยไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอยู่หลวงพระบางครับใช้เป็นสถานที่พักผ่อนของตระกูลอยู่วิทยาอยู่ในรีสอร์ทหรูระดับราคา $1,000 ต่อคืนเที่ยวชมวัดโบราณและอยู่บริเวณข้างสระว่ายน้ำมันแสดงให้เห็นถึงอภิสิทธิชนเหนือธรรมดาของบรรดาตระกูลดังและลูกเศรษฐีต่างๆในไทยซึ่งเป็นข้อปฏิบัติมานานAP รู้จริงในขณะที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าบอสเนี่ยเป็นอีกครั้งที่ต้องมาตามหมายเรียกเพื่อเริ่มรับฟังข้อกล่าวหาซึ่งเขามีกำหนดจะต้องปรากฏตัวต่อสำนักงานอัยการในวันนี้ไปมาไหมไม่มาอัยการแถลงยาวเหยียดเลยค่ะบอกว่าอุ้ยอัยการไม่ได้ละเลยนะเนี่ยอุ้ยนะโยนกันไปโยนกันมาพองถนานสรุปเลยโยนกันไปมาระหว่างอัยการกับตำรวจครับวันนี้ประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกเลยบอกว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยเรียกมาตลอดเลยแต่ไม่มาไม่ส่งตัวมาเดี๋ยวก็ร้องเรียนไปที่คณะกรรมาธิการกฎหมายกระทรวงยุติธรรมกิจการตำรวจสภานิติบัญญัติแห่งชาติโอ้เลื่อนมาเนี่ยผู้ฟ้องนับได้ทั้งหมดเนี่ย10 กว่าครั้งครับคือคนธรรมดาไม่มีทางที่จะเลื่อนได้ขนาดนี้แน่นอนกล่าวหาทั้งตำรวจและอัยการแล้วน่าน้อยใจที่สุดคือตำรวจเนี่ยแทนที่จะปกป้องผลประโยชน์ตำรวจด้วยกันเองนะรุ่งนะใช่ฮะหน่อยตำรวจสน.ทองหล่อปกป้องคนผิดซะดิแล้วก็นัดอีกครั้งเนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้าไม่อายนะภายในเนี่ยเมษายนนู่นอีกถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยมีโอกาสอย่างนี้เหรอคุณอัยการคุณตำรวจโดนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วชาวบ้านไม่ผิดจะเอาเข้าคุกได้นัดวันที่25 เมษายน 2559 โดน AP ฉีกหน้าอายไหมเอาปี๊บคลุมหัวกันทั้งประเทศเลยตอนนี้ทั้งตำรวจทั้งอัยการผบ.ตร.เงียบกริบเลยฟ้องท่านนายกคือจะมาขึ้นศาลซะมันก็แล้วครับแต่นี้มันไม่นะป้าฟองคนติดตามข่าวก็อย่างที่บอกอะมันท้อใจนะบางทีอะโกรธได้ป้าฟองเนี่ยโพสต์เรื่องนี้ขึ้นไปเนี่ยแป๊บเดียวเลยดู 15,000 ปกติของป้าฟองดูสัก 5,000 เนี่ย3 เดือนยังไม่ถึงเลยอะถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะคนโกรธครับคนที่ทำก็มาเท่ากับสู่กระบวนการยุติธรรมเถอะนะอย่าขี้ขลาดมากนักเลยอ่ะให้ศาลเขาตัดสินสิแล้วพ่อแม่เนี่ยทำได้ยังไงตัวเองเป็นคนระดับโลกอ่ะเสียชื่อไปทั้งประเทศเลยอ่ะเหมือนทำให้ประเทศไทยนะตำรวจกับอัยการคุณเห็นโยนกันไหมโยนกันไปโยนกันมาแต่ว่าผลสรุปคือบอสเนี่ยไม่มาถึงตำรวจเลยครับไม่ไปถึงศาลเลยตอนนี้ดาวพลูโตเนี่ยเป็นดาวแคระใช่ไหมคะไม่ได้เป็นดาวเคราะห์ใช่ไหมโดนปลดไปเป็นดาวเคราะห์เพราะว่าเล็กมากอยู่ในเขตที่เรียกว่าไคเบอร์เบลต์มีอยู่เยอะตอนนี้มีนักดาราศาสตร์รวมตัวกันสักประมาณ6 คนนี่แหละที่จะเอาพลูโตเนี่ยกลับมาเป็นดาวเคราะห์อีกครั้งแล้วก็คงจะรอตอนน้องบอสได้ขึ้นศาลมั้งรุ่ง จับตาดูนะคะสังคมกระบวนการยุติธรรมของพวกเราถ้าเป็นอย่างนี้นะโดยเฉพาะคนรวยเนี่ยแล้วต่างประเทศเขาแฉ AP แฉข้อมูลออกมาหมดเลยเป็นฉากไปอยู่ไหนเขารู้หมดเลยว่านั่งเครื่องอะไรไปอยู่ที่รีสอร์ทที่ไหนมันกระทบหมดนะครับกระทบภาพลักษณ์ประเทศหมดเลยนะทุกเรื่องเลยนะถ้าไม่แก้ไขเนี่ยเวลาหมดแล้วลูกเวลาหมดแล้วปาเลยไปเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ FM 102 Nation Radio คลื่นข่าวคุณภาพชีวิต